ร์บอนสัญชาติไทยมาครับนั่นก็คือ Unpulsed Harley นะครับซึ่งหลายคนน่าจะเคยเห็นไปแล้วอ่าตัว Harley เนี่ยก็อยู่ใน Project H ของทางแบรนด์นะครับซึ่งก็มีที่มาจากชื่อของดาวหาง Harley นั่นแหละแล้วก็เขาก็เอาสลักชื่อไว้ตรงที่บริเวณส้นเท้านี้นะดาวหาง Harley ก็เป็นดาวหางที่คนไทยสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเขาก็ได้ไอเดียตรงนั้นมาทำเป็นรองเท้า สำหรับใส่ซ้อมใส่แข่งใน Project H นะครับซึ่งก็จะมีตัว Iris สำหรับตัวแข่งที่จะตามมาด้วยแต่ตัวมันเล่ตัวนี้ก็ออกแบบมา3สีด้วยกันสีเนี้ยคือสี Ember Glow นะฮะจะออกโทนส้มๆหน่อยก็สวยดีเลยแล้วก็จะมีสีออกเขียวๆมะนาวนะครับเขียวสะท้อนแสงเนี่ยชื่อว่า Mango Tonic ครับจริงๆเราอยากได้สีนั้นแต่พอดีมันไม่มีใส่นะครับแล้วก็สีที่3เนี่ยก็คือสีออกดำๆหน่อยมีประกายน้ำเงินนิดๆเป็นสีแบบ Radiant Comet ให้เลือกกันก็เป็นสีที่ได้แรงบันดาลใจจากตัวดาวหางแหละครับแต่คำถามที่สำคัญก็คือ Unpulsed Harley คู่นี้นะฮะมันผิดสเปคไปนิดนึงตรงที่ว่าแต่เดิมเนี่ยเขาตั้งใจไว้ว่าอยากให้รองเท้าน้ำหนักประมาณ220กรัมแต่พอหลังจากกระบวนการผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันเกินประมาณ30อยู่ที่ประมาณ250กรัมคำถามคือมันใช้ได้จริงไหมหรือว่ามันใช้ไม่ได้จริงหรอเดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันครับ ก่อนอื่นนะครับต้องพูดถึงเรื่องไซซิ่งของตัว Unpulsed Harley ก่อนนะครับตัวไซส์เนี่ยรูปทรงของรองเท้าเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเรียวเลยทีเดียวนะครับถ้าดูจากความเรียวของมันนะนี่ถือว่าเป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่เรียวมากๆไซซิ่งก็จะเรียวๆเหมาะกับคนหน้าเท้าเรียวนิดนึงคือผมเนี่ยใส่ไซส์ 9US ตัวนี้ก็ใส่ 9US เหมือนกันก็ถามว่าพอดีไหมก็พอดีครับอาจจะมีชนข้างด้านข้างต่อปลายเท้าครับซึ่งมันพอดีเท้ามากๆมันแบบเรียวพอดีไปเลยแล้วก็บริเวณช่วงกลางเท้าเนี่ยค่อนข้างล็อกข้อเท้าได้ดีมากซึ่งเป็นการออกแบบหน้าผ้าที่แปลกดีก็คือตัวถ้าเธอสังเกตนะมันจะค่อนข้างเชิดขึ้นนิดนึงนะตัวเท้าเนี่ยพอดีกับเท้าไปเลยแล้วก็ข้างหน้าก็จะเชิดขึ้นมาอย่างนี้ซึ่งวัสดุเนี่ยก็เป็นวัสดุ TPU นะฮะเป็นแบบโมโนเมร์นึกไม่ออกเรานึกภาพของตัวเวเปอร์ไฟล์รุ่นแรกจะคล้ายๆกันแต่ผมว่าตัวนี้มันก็จะมีความแข็งสักๆมากกว่าหน่อยนะแถมตัวบริเวณปลายเท้าเนี่ยเขาบุกมาเป็นแบบเหมือนยางกันกระแทกให้ด้วยก็มีเจาะรูเป็นระบายอากาศนะก็ถือตัวผมเนี่ยไม่ได้ชนกับปลายเท้านะแต่ได้พอดีแค่ตรงช่วงเนี้ยอาจจะมีบีบๆหน่อยแล้วก็ช่วงด้านบนเนี่ยก็ถือว่าล็อกได้ดีมากแต่ก็ก่อนอื่นแนะนำอย่างตัวหน้าเชือกเนี่ยเชือกมันเป็นเชือกแบบปุ่มนะฮะถ้าใครเคยใช้งานเชือกแบบนี้มันน่าจะเห็นมาในหลายๆคู่ซึ่งมันค่อนข้างล็อกหน้าผ้าได้ค่อนข้างดีแต่ก็ตอนที่เขาให้มาเนี่ยอาจจะล็อกได้ไม่พอดีเท่าไหร่ผมแนะนำให้ถอดแล้วก็มัดใหม่ตามรูปทรงเท้าของแต่ละคนนะน่าจะเข้าเท้ามากกว่าอย่างตอนครั้งแรกที่ใช้เนี่ยผมลองใช้โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนเชือกนะตัวหน้าเท้าเนี่ยมันไม่ได้พอดีกับตัวหน้าผ้าที่ให้มาผมรู้สึกว่าช่วงบริเวณปลายเท้าตรงเนี้ยมันมีความสูงของหน้าผ้ามากกว่าปกตินิดนึงมันทำให้เหมือนเท้าเราลอยอยู่จากตัวโฟมมิดโฟมข้างล่างเนี่ยนิดระดับหนึ่งตอนที่ยังไม่ได้ร้อยเชือกใหม่นะแล้วพอเวลาวิ่งไปเนี่ยโฟมมันก็ตีกับพื้นเท้าของเราจริงๆแล้วก็รู้สึกกดได้รับแรงสะเทือนจากพื้นขึ้นมาสู่เท้ามากกว่าปกตินิดหน่อยแต่พอเราลองร้อยเชือกใหม่ให้มันเข้ากับเท้ามากขึ้นแล้วก็รัดให้มันแน่นๆเลยนะให้แบบพอดีเลยไม่ต้องเผื่อเหลืออันเนี้ยทำให้ตัวรองเท้ามันไปเท้าได้ดีมากขึ้นก็จะไม่มีฟีลลิ่งกระแทกสะเทือนมาจากพื้นแหละลดไปน้อยลงมากเลยก็ถือว่าเป็นหน้าผ้าที่ค่อนข้างระบายอากาศได้พอสมควรไม่ได้รู้สึกเสียดสีหรือร้อนขนาดนะครับสำหรับเรื่องหน้าผ้าถัดมาที่อยากจะพูดถึงนะครับนั่นคือตัวโฟมตัวนี้เขาใช้ชื่อว่า Solar Storm E นะฮะซึ่งก็เป็นโฟม EVA นั่นแหละแต่เขาจะอินฟิวกับตัวโฟม P-Bar ซึ่งเป็นโฟมรุ่นท็อปในรองเท้าหลายๆรุ่นนะก็เป็นการที่ผสมกัน2โฟมซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องแยกให้ดูก่อนว่าตัว P-Bar เนี่ยมันคือโฟมที่อยู่ข้างบนนะที่เป็นสีอันนี้สีส้มสีเหลืองเนี่ยส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือโฟมที่เป็น EVA ธรรมดาซึ่งก็จะมีความแข็งมากกว่า EVA มันก็จะมีความแข็งน้ำหนักเบานะส่วนP-Barก็จะเป็นความนุ่มเด้งถ้าลองกดดูเนี่ยรู้เลยว่าข้างบนเนี่ยนุ่มมากส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีความ
นุ่มเหมือนกันแต่ก็นุ่มไม่เท่าตัวบนจะนุ่มกว่าตัวข้างล่างจะแน่นๆแน่นๆเฟิร์มๆนะการผสมกัน2อย่าง2โฟมในรุ่นเดียวเนี่ยเราเห็นมาหลายคู่แล้วซึ่งคู่นี้ก็มีคาแรคเตอร์ที่ไม่ค่อยเหมือนใครเหมือนกันสำหรับเราที่เราลองนะตัวโฟมเนี่ยเวลาเหยียบครั้งแรกลงไปเนี่ยเรารู้สึกถึงความเป็นก้อนของมันเหมือนมีก้อนสี่เหลี่ยมอยู่ใต้เท้าเลยคือมันค่อนข้างแข็งระดับหนึ่งแข็งมากๆแล้วก็แต่มันส่งดีดออกไปส่งแรงดีดได้ค่อนข้างดีถึงแม้จะเป็นโฟมที่แข็งให้ฟีลลิ่งเหมือนคล้ายๆกับโฟมของเอนโดฟินตระกูลเอนโดฟินนะแต่มันก็อาจจะไม่ได้เฟิร์มเท่ากับตัวนั้นแต่ตัวนี้มันจะออกแนวแข็งเป็นก้อนแล้วก็พื้นใต้เท้าเนี่ยมันค่อนข้างเรียวนึกถึงตอนใส่เพเปอร์ไฟล์เลยพื้นเรียวมากแล้วเป็นก้อนแต่พอรันอินไว้ได้สัก20 โลเนี่ยรู้สึกว่าความนุ่มมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มพลอยออกมาเรื่อยๆโดยที่ตัวพี่บาร์เนี่ยมันเริ่มโดนกดไปเรื่อยๆพอโดนกดมากๆย้ำมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ตัวโฟมเริ่มปล่อยความนุ่มออกมาแล้วก็จากฟีลแข็งๆมันก็วิ่งได้สบายขึ้นแต่ก็ต้องบอกว่าเราลองมาประมาณ40 โลนะยี่ประมาณครั้งละ15แล้วก็สั้นๆอีกนิดหน่อยรู้สึกว่าพอวิ่งมาสัก40 โลตัวโฟมมันมีการกดที่ถูกกดซ้ำๆมามันก็ทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยรู้สึกว่ายุบตัวลงไปเล็กน้อยและทำให้หน้าผ้าที่มันเคยพอดีกับตรงนี้มันมีพื้นที่เหลือขึ้นจากตัวโฟมที่มันโดนกดลงนะก็ถือเป็นเรื่องปกติของรองเท้าวิ่งหลายคู่ที่ใช้งานบ่อยๆมันจะทำให้ตัวโฟมยุบตัวไวคู่นี้ก็มีอาการยุบลงมาแล้วก็สัมผัสได้ถึงแรงสะเทือนนิดๆแล้วก็รวมถึงแผ่นข้างล่างแต่ความรู้สึกแปลกๆของการลองอันนี้ก็คือมันเหมือนตัวโฟมเนี่ยมันจะแบ่งตามมันจะให้ความรู้สึกมาจนถึงแผ่นยางที่อยู่ด้านล่างคือเรารู้สึกว่าตัววิ่งไปเราจะสัมผัสได้ส่วนปลายเท้าเป็นก้อนหนึ่งและส่วนส้นเท้า2 ก้อนตามตำแหน่งของแผ่นยางข้างล่างเลยมันเหมือนความเรากดโฟมลงไปแล้วมันมาเจอแผ่นยางที่แข็งๆอยู่ด้านล่างมันทำให้มันสะเทือนเข้าไปถึงเท้าของเราเรารู้ได้ว่ามันเป็นก้อนของอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้เท้าเป็น3 ตำแหน่งเนาะข้างหน้า1ข้างหลัง2นะก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีแล้วคำถามสำคัญที่ว่ารองเท้ามันผิดสเปคไปถึง30 กรัมเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆเหรอนี่เราต้องบอกว่าเราเอารองเท้าคู่นี้ไปวิ่งประมาณ40 โลเนี่ยเรายังไม่รู้เลยซ้ำว่ามันผิดสเปคนะจนกระทั่งมีคนมาคอมเมนต์บอกหลังจากตอนที่รีวิวเป็นรูปภาพไปก็มารู้ว่าน้ำหนักจากที่เขาวางไว้220เนี่ยมันเป็น250นะเราถึงเพิ่งมาตัวน้ำหนักจริงๆมันควรจะเบากว่านี้แล้วมันจะทำให้ฟีลลิ่งที่มันเคยน่าจะดีกว่านี้หายไปแต่ถามว่าการใช้งานของรุ่นนี้มีปัญหาอะไรไหมเราก็รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างโอเคนะหมายถึงว่าถ้าคุณจะเอาไปใส่ซ้อมทั้งความเร็วหรือว่าซ้อมเทมโปอย่างอันนี้เราก็มีเขียนไว้ด้วยนะที่โฟว่า accelerate your tempo นะก็เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่เหมาะกับการทำซ้อมเทมโปสำหรับการใช้ความเร็วต่อเนื่องนะซึ่งเราว่ามันค่อนข้างดีเลยแหละสำหรับการกดไปถึงแม้ว่าจุดหนึ่งที่เรารู้สึกก็คือเวลาเรากดด้วยปลายเท้าเราเพื่อดีดตัวไปข้างหน้าเนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกว่าแผ่นคาร์บอนที่เขาให้มามันทำงานได้ชัดขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะตัวโฟมที่มันโหน่งกันระหว่างข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันยั้งประสิทธิภาพของคาร์บอนออกไปมันไม่ได้ซัพพอร์ตกัน 100% เลยมันทำให้ตัวคาร์บอนไม่ได้ทำงานในการพาเราไปข้างหน้าได้ประหยัดแรงขนาดนั้นกลับกลายเป็นรู้สึกว่าพอวิ่งไปสัก15 โลขึ้นเนี่ยมันเริ่มดูดแรงด้วยความที่โฟมมันยุบตัวลงมาเนี่ยแล้วมันก็เริ่มโหน่งขาพอๆกับอาการล้าของขาเรานั่นแหละทำให้อาจจะเป็นรองเท้าที่ไม่ได้ทำความเร็วได้ดีที่สุดแต่ถามว่าใช้ทำความเร็วได้ไหมใช้ได้น้ำหนักตัว250 กรัมเราเคยลองครั้งหนึ่งหลังจากวิ่งที่คนวิ่งเริ่มเหงื่อเยอะๆอย่างเราเนี่ยมันเริ่มซึมลงไปที่รองเท้าเอามาชั่งเล่นๆมันก็ขึ้นไปถึง275 กรัมกลายเป็นว่าจากรองเท้าซ้อมทำความเร็วมันกลายเป็นเหมือนรองเท้าซัพพอร์ตไปแล้วน้ำหนักตัวนะซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าทำไมมันถึงเริ่มลงเหงื่อมันซึมแล้วมันทำให้น้ำหนักตัวรองเท้ามันเพิ่มขึ้นไปจนถึง200 ปลายยังไงก็แล้วแต่ตัว
รองเท้าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เราว่าน่าสนใจดีแล้วก็น่าจะใส่วิ่งบ่อยราคาก็ไม่แรงด้วยนะจริงๆราคามันเปิดอยู่ที่ประมาณ 4,690แต่แต่ต้องบอกว่าแต่เพราะว่า 4,690 เนี่ยเป็นราคาจริงแต่เวลาเขาขายเขามีขาย Early Bird แล้วก็มีขายราคา P อยู่ที่ 3,000 ปลายๆนะแล้วแต่โปรแต่ที่เราชอบมากอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวกล่องรองเท้านะฮะนี่กล่องรองเท้าสีดำทองเลยของ Unpulse นี่ตัวหนังสือวิบด้วยนี่สวยมากแล้วก็เป็นแบบเปิดนี่มานี่มีชื่อด้วยอยู่ Master of Speed Project H นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นโปรครบเครื่องเลยเนี่ยเขาจะแถมตัวถุงผ้ามาให้ด้วยนะซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้ใส่เลยถุงผ้าสำหรับใส่รองเท้าเวลาใครจะเอาไปวิ่งต่างจังหวัดครับกล่องเนี่ยทำมาดีเลยแหละแล้วก็เป็นแม่เหล็กปิดคุ้มค่ากับราคา 4,690 แต่อย่าลืมว่ามันเป็นราคาจริงนะมันมีราคาที่ถูกกันถ้าใช้ทีได้ทันอยู่ 3,000 กว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มในทั้งคาร์บอนในทั้งงานซึ่งเราติดตาม Unpulse ไอตัว Harley เนี่ยมาตั้งแต่ที่เขาเริ่มออกร่างแบบนะแล้วก็ค่อยๆทยอยปล่อยมายั่วเราแต่ละตัวนะโฟมการเลือกหน้าผ้าต่างๆก็ถึงแม้จะผิดสเปคไปบ้างแต่ก็อยู่ในจุดที่เรารับได้นะว่าแบบมันไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นถึงแม้ก็ยังมีบางจุดที่แบบแปลกๆบ้างโฟมที่เป็นก้อนบ้างหรืออะไรก็ตามแต่พอวิ่งจริงมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแถมวิ่งเพลินด้วยแค่อาจจะไม่ได้เหมาะกับการวิ่งไกลมากถึงขนาดฟูลมาราธอนนะถ้าเป็นเราก็คิดว่าคงหยิบไปใช้แค่ประมาณฮาล์ฟก็พอเพราะรู้สึกว่าพอเริ่มระยะหลังๆขึ้นที่มันไปถึงลองรันเนี่ยมันเป็นภาระกับเท้ามากขึ้นกว่าปกตินิดนึงเราคิดว่าน่าจะมีตัวอื่นที่ตอบโจทย์มากกว่าแต่ใครที่หารองเท้าใส่ซ้อมทุกวันวันละ10 โล 15 โลอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีสีให้เลือกสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยยังไงใครติดตาม Unpulse อยู่ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกละกันก็ถ้าใครรอคู่แข่งเขา Unpulse ตัว Elite นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะทำได้ออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูฝากนี้ครับวันนี้อย่าลืมกดให้เราหน่อยนะ Subscribe จะถึง1,000ไหมเนี่ยปีเนี้ยฝากด้วยครับทุกคนอีกจุดหนึ่งลืมพูดไปเลยสำคัญมากอันนี้สำหรับคนที่ซื้อUnpulseไปต้องระวังด้วยนะฮะเพราะว่าสีมันตกครับผมนี่ใส่ถุงเท้าคู่ขาวอะถอดมาหลังจากวิ่งเสร็จนี่คือกลายเป็นสีส้มไปเลยครับก็เดี๋ยวพี่ภาพตัวอย่างให้ดูว่ามันตกขนาดนี้เลยก็ใครจะซื้อไปใส่ก็ควรจะแมทชิ่งกับถุงเท้าสีดำๆนะน่าจะดีไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันจะตกไปจนถึงเมื่อไหร่แต่ก็ช่วงแรกๆก็หลีกเลี่ยงถุงเท้าสีขาวนิดนึงฝากกันไว้ด้วยฮะ